ขับ Tesla เลือกอุปกรณ์เสริมคุณภาพที่ The Test3 สินค้ากว่า100รายการอาทิพรมปูพื้นอันดับหนึ่งที่คนขับ Tesla เลือกใช้ออกแบบพิเศษเพื่อรถ Tesla โดยเฉพาะหนึ่งเดียวในไทยที่ให้คุณได้ลองสินค้าทุกชิ้นเหมือนลองเสื้อลองจนกว่าจะพอใจจากการเปิดตัว Tesla Model Y Juniper ในช่วงต้นปี 2025 นี่คือรุ่นที่ทำให้หลายๆคนอัปเกรดนะฮะมาเป็น Tesla ตัวใหม่ด้วยรวมถึงผมก็อัปเกรดมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นรถส่วนตัวที่เราใช้ขับมาประมาณ 10,000 กิโลแล้วนะครับแต่การอัปเกรดของ Tesla Model Y Juniper ก็ยังไม่เพียงพอครับเพราะว่าด้วยกระแสการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงในประเทศจีนเนื่องด้วย SUV ของฝั่งจีนนั้นไฟฟ้าหลายแบรนด์เลยมีการพัฒนาแล้วก็อัปเดตเพิ่มฟีเจอร์และมีไซซิ่งที่ใหญ่ขึ้นดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาของรุ่นนี้ครับกับ Tesla Model Y L แล้วมีคำว่าพรีเมียมต่อท้ายด้วยนะครับซึ่ง Tesla นั้นได้นำรุ่นนี้ออกมาจำหน่ายเพื่อแข่งขันในตลาดรถยนต์ที่มีฐานล้อยาวเพราะด้วยความที่คันใหญ่ของ Tesla นั้นเราทราบว่ามันมี Tesla Model X อยู่แล้วรุ่นที่เป็นกลางปีกนะแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงไม่ได้มีอยู่ตลาดเอเชียสักเท่าไหร่มีอยู่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นดังนั้นเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดในการที่จะพัฒนา Tesla Model Y L ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรูปแบบคล้ายๆโครงสร้างเดิมจาก Tesla Model Y แต่ว่ามีการปรับให้มีฐานล้อที่ยาวขึ้นสามารถจุเบาะเพิ่มเติมขึ้นไปให้เป็น6ที่นั่งและมาพร้อมฟังก์ชันหลากหลายอย่างนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันว่ารถยนต์คันนี้มีการอัปเดตตรงจุดไหนบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างพร้อมประสบการณ์การขับขี่ที่ได้จากคันนี้จะเป็นอย่างไรตามมาชมกันครับในแง่ของมิติตัวถังของ Tesla Model Y L Premium คันนี้ครับความยาวอยู่ที่ 4,976 มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ 2,129 มิลลิเมตรอันนี้คือรวมหูกระจกที่กางออกแล้วแต่ถ้าหากว่าไม่กางหูกระจกจะอยู่ที่ 1,982 มิลลิเมตรครับความสูง 1,668 มิลลิเมตรซึ่งจะแตกต่างกับ Model Y รุ่นที่ไม่ใช่ตัว L นะฮะเหล่านั้นครับความยาวของตัวรถ 4,790 มิลลิเมตรความกว้างเท่ากันครับ1982แล้วก็ความสูงคันนั้นจะน้อยกว่าครับอยู่ที่ 1624 มิลลิเมตรครับ Ground Clearance ของ Model Y L อยู่ที่ 169แต่คัน Model Y อื่นทั่วไปจะอยู่ประมาณ 167ครับในแง่ของน้ำหนัก Model Y L จะมีน้ำหนักมากที่สุดครับอยู่ที่ 2,088 กิโลกรัมซึ่งเป็นรถที่เกิน 2 ตันแต่ Model Y ตัวอื่นนะครับเริ่มตั้งแต่รุ่น Rear Wheel Drive ที่ผมขับนะจะอยู่ที่ 1,921 Model Y Long Range Rear Wheel Drive จะอยู่ที่ 1,901 กิโลกรัมแล้วก็ตัวท็อปสุดของเขานะครับหรือว่าราคาที่แพงที่สุดในบ้านเราคือ Model Y Long Range All Wheel Drive น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,992 กิโลกรัมครับและที่ทำให้คันนี้มีความแตกต่างนะครับนั่นคือระยะของฐานล้อที่ทำให้ตัวรถยาวขึ้นถ้าเป็น Model Y รุ่นอื่นๆครับจะอยู่ที่ 2890 มิลลิเมตรครับส่วนคันนี้นะครับฐานล้อจะยาวอยู่ที่ 3,040 มิลลิเมตรซึ่งถือว่ายาวขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูตัวดีไซน์ของคันนี้ครับถ้าเป็นภายนอกถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูตรงๆนะคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นพวกไฟ Daytime Running Light ไฟไลท์บาร์นะฮะเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างมีกล้องหน้าให้เช่นเดียวกันกระจังหน้าคล้ายๆกันช่องเปิดรับอากาศตรงนี้นะครับก็จะมีช่องดักอากาศที่จะเปิดปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะฮะคล้ายๆกับตัวพรีเมียมของหลายๆรุ่นนะฮะฟังด้านหน้ามีให้เช่นเดียวกันครับแล้วก็มาพร้อมระบบระบายน้ำออกได้ด้วยนะฮะเผื่อใครจะใส่น้ำแข็งเอามาไว้แช่เครื่องดื่มอะไรเย็นๆก็ได้เช่นเดียวกันครับพอน้ำแข็งมันละลายสามารถเปิดแล้วก็ให้น้ำระบายออกได้ครับอันนี้คืออีกหนึ่งประโยชน์นะของฟลังด้านหน้าครับมาดูส่วนที่แตกต่างกันเลยครับคืออะไรนั่นก็คือ
ล้อนะครับฐานยาวบอกไปแล้วมาดูกันล้อกันสักหน่อยล้อนี่มีความแตกต่างครับก็อยู่ที่เรื่องของลายด้วยตัวนี้จะมีล้อลายใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Tesla Model YL จะมีฝาครอบครับส่วนนี้เป็นล้อฝาครอบที่เราจะถอดออกได้เดี๋ยวผมพาไปถอดที่บริเวณล้อหลังแล้วก็บริเวณตรงนี้เองครับก็ถอดได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ตัวนี้ถ้าถอดออกมาเราก็จะเห็นล้ออัลลอยที่เล่นเป็นสีเงินเงาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับยางที่ให้มาครับจะไม่เท่ากันข้างหน้าอยู่ที่255 45 R19 ครับเป็นยางของ Continental นะที่พวกเราได้มารีวิวของคันนี้ส่วนช่วงล่างของเขานะครับด้านหน้าเป็น Double Wishbone และด้านหลังเป็น Multi Link เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือตัวนี้มาพร้อมระบบเขาเรียกว่า Variable Continuous Damping หรือเอาง่ายๆคือมันสามารถปรับความแข็งความนุ่มได้แล้วก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมสรุปให้ได้ฟังกันง่ายๆช่วงล่างของ Tesla Model YL จะใช้แบบเดียวกันกับ Tesla Model 3 Performance ครับนี่คือเป็นช่วงล่างแบบไฟฟ้าส่วนรุ่นอื่นนั้นถ้าเป็น Model Y รุ่นพรีเมียมที่ว่าผมใช้อยู่นะตัวนั้นเขาจะมาพร้อมแค่ระบบ FSD หรือว่า Frequency Selective Damping เฉยๆซึ่งตัวนั้นนะครับถ้าหากความถี่สูงนะครับอย่างเช่นขับไปทางขรุขระมันต่างกันเยอะมันก็จะเปลี่ยนให้มีความนุ่มนวลแต่ถ้าหากว่าถนนเรียบๆนะครับเขาก็จะทำให้มันแข็งๆสติฟขึ้นเวลาที่เราขับก็จะมีความรักษาเสถียรภาพได้ดีกว่านะครับประมาณนี้อ่ะด้านข้างคล้ายๆกันครับก็เป็นประตูแบบเฟรมเลสเช่นเดียวกันกระจก2ชั้นมีให้นะครับแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันครับเป็นกระจกแบบ2ชั้นมีให้เป็นเฟรมเลสนะฮะแต่ความแตกต่างผมอยากให้ดูบานที่1บานที่2บานที่3ด้วยถ้าบานที่2กับบานที่3ตรงนี้จะเป็น Privacy Glass ผมว่ามันมีความเข้มนะฮะความเข้มเนี่ยเท่ากันบาน2กับบาน3แล้วก็บาน1เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ติดฟิล์มมาให้สำหรับคันนี้นะแต่ก็ยังมีความสลัวคือมีการกรองระดับหนึ่งมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ด้านบนก็ยังคงเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่ครับรวมมาถึงด้านท้ายของตัวรถเนี่ยที่บริเวณโซนนี้ที่เขายาวลงมาถึงฝาท้ายนะกระจกเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่โซนนี้เลยตั้งแต่โซนที่เขาแบ่งระหว่างตรงนี้ที่เป็นรอยตรงนี้ยาวมาจนสุดเลยมันเป็นเหมือนแผ่นเดียวกันกับตัวแบบบริเวณติดสปอยเลอร์ตรงนี้เลยอ่ะคือถ้าเป็นของ Model Y รุ่นเก่ามันก็ยังคงพอมีเว้าตรงนี้แล้วส่วนนี้ก็ยังเป็นคล้ายๆแบบพวกวัสดุโลหะอยู่แต่ตัวเนี้ยเป็นกระจกเต็มแผ่นเลยนะครับดังนั้นเรื่องของแสงสว่างสำหรับ Panoramic Glass Roof ก็จะเข้าเต็มๆนะฮะทั้งบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านหลังด้วยของแถว3ถ้าหากว่าใครไปนั่งบริเวณแถว3แล้วก็ไม่ได้มีการติดฟิล์มเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้มีการติดม่านแสงก็จะส่องหัวของผู้โดยสารแถวหลังนะครับมาดูตรงส่วนนี้ครับสำหรับล้อด้านหลังรัศมีเท่ากันอยู่ที่19นิ้วแต่ว่าความกว้างของหน้ายางของล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่275นะฮะ275 45 R19 ล้อก็แบบเดียวกันเดี๋ยวผมพาลองแกะตัวนี้ดูว่าเขาจะแกะอย่างไรเผื่อว่าใครจะใช้เซอร์วิสนะครับแล้วอุปกรณ์ที่ทาง Tesla เขาแถมมาให้ก็คือจะเป็นตัวนี้ซึ่งจะเอาไว้ใช้ในการแกะก็จะแกะทั้งฝาครอบตัวนี้ด้วยแล้วก็ที่บริเวณตรงจุดนี้ด้วยแต่บอกก่อนนะว่าค่อนข้างยากจริงๆหรือเปล่านั้นตามไปดูในขั้นตอนต่อไปครับซึ่งวิธีถอดฝาครอบนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะถอดยากกว่าหลายๆรุ่นที่ขับมาโมเดล3 Standard ว่ายากแล้วตัวนี้ยากกว่าอุปกรณ์ที่เขามีให้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่แถมมาให้นะให้สังเกตบริเวณที่ปลายๆนะครับซึ่งจะอยู่ส่วนนี้ครับก็ห่างมาสักประมาณนิ้วหนึ่งนะฮะจากขอบโดยเราจะใช้ตัวนี้ครับสอดเข้าไปมันจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆนิ้วมืออย่างนี้นะนี่เห็นไหมให้เอาตัวนี้ชี้ขึ้นไปด้านบนอย่าทำอย่างนี้นะผิดทางนะครับให้อันเนี้ยชี้ขึ้นไปด้านบนหายางนะครับแล้วไซส์ของเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปซึ่งต้องบอกว่าต้องออกแรงหน่อยนะออกแรงหน่อยผมว่าผู้หญิงนี่ก็ลำบากผมเป็นผู้ชายยังลำบากเลยเนี่ยก็ดันออกมาอย่างนี้นะครับดันอื่นต่อได้นี่ครับก็จะเป็นทั้งหมดนะฮะทำแบบนี้ให้ซ้ำทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 แฉกนะครับพอออกทั้งหมดทุกแฉกแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆดึงตัวนี้ออกมาซึ่งก็จะเป็นที่ล็อกจะเห็นว่าลายของล้อตัวนี้นะที่เป็นล้ออัลลอยเนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นอัลลอยสีเทานะฮะสีเทาเงาอีกจุดหนึ่งครับที่หินไม่แพ้กันคือการแกะบริเวณตรงนี้นะฮะซึ่งนี่เราออกมาละเดี๋ยวผมสอนวิธีการง่ายๆเผื่อว่าใครอยากจะได้ล้อแบบลายนี้ก็ใช้อันเดิมครับเทคนิคก็คือเสียบข้างบนนะครับ
เอานิ้วโป้งขึ้นอย่างนี้เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับเพราะว่าข้างบนมันจะยืดหยุ่นสุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้หัวแม่มือตรงนี้นะฮะเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เราก็ดันเข้าไปมันจะขยายขึ้นแล้วก็ดันขึ้นไปด้านบนนิดนึงแล้วก็งัด ประมาณนี้ฮะนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาออกให้ครบเลยจะได้เห็นนี่แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับจริงๆไม่คิดว่ามันจะยากนะแต่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับอันนี้คือรูปแบบที่เราถอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะที่เป็นล้ออัลลอยทั้งหมดเลยนะครับแนะนำว่าตอนที่ทำการถอดให้ใส่ถุงมือนะเพราะไม่งั้นอาจจะเจ็บมันค่อนข้างที่จะมีความคมและก็แข็งนะครับใส่เข้าไปก็แบบนี้เลยแล้วก็ตบเข้าไปนี่นะครับเป็นพาร์ทที่หลังจากแกะออกมานะแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เวลาที่จะสวมใส่เข้าไปอันนี้ลายนี้ก็เก๋นะเอาฝาครอบออกแล้วก็ตัวนี้ยังเป็นครอบดาวนำอยู่หรือใครอยากจะไปทำล้อลายสีดำก็เท่เหมือนกันนะเพื่ออยากจะให้โชว์ดิสเบรกเผื่อใครอยากได้ดิสเบรกสีแดงเอาไปพ่นก็ตามแต่นะครับใส่กลับเข้าไปครับมันจะมีล็อกอยู่ก็ดันตรงกลางเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ตบเข้าไปโอ้โหเนี่ยก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของล้อเอาง่ายว่าสำหรับใครที่จะเน้นเซอร์วิสแล้วกันหรือใครอยากจะตกแต่งเอาฝาตัวนี้ออกแล้วก็อยากไปพ่นล้อแม็กให้เป็นสีดำเท่ๆโชว์แคลิเปอร์นี่คือทางเลือกแต่ก็ใช้ตัวนี้ในการแกะนะครับโอเคช่วงล่างเหมือนกันครับระบบเดียวกันแล้วก็มีการเก็บซับเสียงใต้ซุ้มล้อเช่นเดียวกันนะครับโซนด้านหลังครับตัวนี้พอร์ตการชาร์จจะอยู่ที่เดิมครับก็หลังซ้ายเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเพราะว่าโมเดล Y L Premium คันนี้ให้แบตเตอรี่มามากถึง82กิโลวัตต์ชั่วโมงครับเป็นแบตชนิด NMC ฮะตัวนี้ครับรองรับกำลังการชาร์จสูงสุดที่250กิโลวัตต์ครับก็มาพร้อมสถาปัตยกรรมแบบ400โวลต์ยังไม่มีการอัปเกรดแต่อย่างใดแต่ระยะทางของคันนี้ครับวิ่งได้ตามมาตรฐาน WLTP จะอยู่ที่681กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ681นะจำตัวเลขนี้ไว้ดีแล้วผมจะเล่าความตลกให้ฟังคือ Tesla Model Y L Long Range เขาบอกว่าขับได้ไกลแล้วอยู่ที่661กิโลเมตรแต่คันนี้ขับได้ไกลกว่าเพราะว่ามาพร้อมแบตที่ขนาดใหญ่ถึง82ผมว่าน่าจะเป็นแบตที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับ Tesla Model Y แล้วราคาของเขา 1.999 ก็คือ 1,199,000 บาทแต่ Dual Motor ก็ได้นะแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ก็ได้นะชาร์จเร็วชาร์จแรงก็ได้นะทุกอย่างเนี่ยให้ความพรีเมียมมาค่อนข้างเยอะสุดเลยแต่ไม่ใช่รถที่แพงที่สุดผมก็เลยบอกว่าคันนี้ตอนที่เปิดราคามาค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆแล้วก็ราคาคือว้าวมากตอนแรกคิดว่าจะระดับประมาณ2ล้านขึ้นไปอย่างน้อยต้องเกินตัว Tesla Model Y L รุ่น Long Range All Wheel Drive แต่ต่ำกว่าซะงั้นนะครับเรื่องของการชาร์จ AC เท่าเดิมครับ11กิโลวัตต์สำหรับใครที่ใช้ไฟแบบ3เฟสถ้าใช้ไฟ1เฟสจะรองรับการชาร์จ7กิโลวัตต์และที่สำคัญครับตัวนี้จะรองรับ V2L Vehicle to Load ครับซึ่งนานๆทีจะมาก่อนหน้านี้ Tesla ไม่มีให้ครับเคยมีเมื่ออดีตแต่ก็ยกเลิกไปแล้วแล้วก็ตอนนี้จะกลับเข้ามาอีกแล้วนะฮะตอนนั้นมีข่าวของ Tesla Model Y Performance จะรองรับฟีเจอร์ V2L ออกมาให้แล้วคันนี้ก็จะเป็นคันต่อมาครับที่รองรับ V2L แต่ว่าคุณจะต้องใช้อะแดปเตอร์นะเขาจะมีอะแดปเตอร์เสริมขึ้นมาเชื่อมต่อออกไปก่อนแล้วถ่ายไฟหรือว่าจ่ายไฟออกมาเผื่อถ้าคุณจะไปทำแคมปิ้งนะครับมาดูโซนด้านท้ายกันต่อนะฮะดีไซน์คล้ายๆกันในแง่ของการออกแบบไฟท้ายที่เป็นไฟ Indirect Light คือเวลาที่เหยียบหรือเปิดไฟออกมานะฮะเวลาโซนเนี้ยมันก็จะฉากลงนะครับหรือว่าถ่ายทอดลงที่อยู่บนด้านล่างนั่นนี่สวยงามมากๆเลยทีเดียวโลโก้ TSLA Tesla เหมือนกันแผงตรงนี้ก็จะเป็น texture จะมีความแตกต่างจาก Model Y Premium นิดนึงถ้าเป็นรุ่นอื่นทั่วไปแต่ลักษณะคล้ายๆกันแต่ส่วนที่โดดเด่นครับอยากให้ดูตรงจุดนี้ตรงนี้คือสปอยเลอร์ด้านหลังเขาเรียกว่าดักเทลหรือว่าเป็นหางเป็ดเสริมในเรื่องของแอโรไดนามิกด้วยแหละเวลารถเนี่ยคือมันลู่ลมมาใช่ไหมอากาศของมันก็จะกดตรงนี้ทำให้รถถูกกดเข้าไปทำให้เวลาที่เราขับเร็วๆรถก็จะมีความแน่นความเฟิร์มเกาะถนนได้ดีขึ้นตัวนี้ก็มีมาให้เลยเป็นสีดำนะครับสีดำเงาและที่สำคัญครับตัวนี้ไม่ใช่แค่ตูดเป็ดธรรมดาหรือว่าดักเทลธรรมดา
สปอยเลอร์ธรรมดาแต่ยังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3ซึ่งปกติ Tesla หลายๆรุ่นนะครับ Model Y ทั่วๆไปเขาจะอยู่บริเวณตรงกระจกด้านบนแต่ตัวเนี้ยจะย้ายมาอยู่ตรงบริเวณโซนนี้นะครับก็จะกลายเป็นไฟเบรกดวงที่ 3ไฟท้ายที่เป็นยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวาไฟท้ายบริเวณตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ position light อยู่ตรงจุดนี้แล้วก็มีกล้องหลังมาให้นะฮะส่วนกันชนก็จะคล้ายๆกันและมีโลโก้ Model Y ซึ่งเป็น YYY นะครับ3ตัวอยู่บริเวณโซนจุดนี้คราวนี้เรามาดูบริเวณโซนด้านหลังกันหน่อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของคันนี้เพราะว่าเขามาพร้อม6ที่นั่งนะครับ2 คือจะแบ่งตอนหน้า2ตอนกลาง2แล้วก็ด้านหลังอีก2เพื่อเพิ่มให้แถว3เนี่ยสามารถนั่งได้ในกรณีที่คุณอยากจะนั่งเผื่อว่าแบบมีเด็กหรือก็ต้องเดินทางแต่ว่าตรงเนี้ยที่ผมใส่ของมาให้ดูผมอยากจะให้ดูว่าถ้าหาว่านั่ง6คนแล้วใส่กระเป๋าพอได้ไหมมันพอได้แต่ก็น้อยเนาะอันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ประมาณสัก40ลิตรอันนี้เป็นกระเป๋าแบ็คแพ็คที่ผมใส่มาถ้าหากว่าผมเอนให้เขากลับมาที่เดิมซึ่งตัวนี้อาจจะปิดไม่ได้ผมก็จะต้องทำให้เขาแบบโน้มไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาพอที่จะอันนั้นได้เนี่ยอันนี้คือเอนมาสุดเดี๋ยวผมลองเอนมาสุดแล้วก็เราใส่กระเป๋าตัวเนี้ยเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมลองปิดดูว่าเขาจะปิดได้ไหมเนี่ยปิดไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะปรับหน่อยอาจจะต้องเอนเบาะแถว3ให้มันชันขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะปรับระดับไปให้กระเป๋าขยับไปหน่อยก็จะพอทำให้เราสามารถปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าหากแบบนี้เนี่ยไม่พอนะครับก็ประมาณนี้ที่จะเทสให้ดูหรือไม่งั้นคุณก็อาจจะต้องแบบว่าพับไปด้านหนึ่งเลยถ้าอยากจะเดินทางกันหลายๆคนเนาะเดินทางกัน5คนก็จะต้องแบบมีการจัดเรียงกระเป๋าหน่อยก็ต้องบริหารจัดการดีๆแต่เอาจริงผมว่า use case ที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางไกลแล้วก็ออกไปหลายๆคนคือมันก็จะมีพื้นที่สำหรับบริเวณด้านล่างก็ต้องพยายามยัดให้ดีให้มันเหมาะสมนะครับแล้วก็ความโดดเด่นเดี๋ยวผมพาทดสอบตรงนี้ให้ดูตัวเนี้ยสิ่งที่ทาง Tesla เขาออกแบบมาให้ก็คือพื้นที่การปิดทรังก์ตรงนี้ครับเนี่ยเราสามารถยกออกมาได้แหละแล้วเขาจะอยู่อย่างนี้แล้วเวลาที่เราจะเปิดขึ้นผมชอบตรงที่มันจะมีแมกเนตซึ่งแมกเนตตรงนี้เขาก็จะเปิดค้างไว้เลยเผื่อเราจะเอาของไปเก็บไว้ด้านใต้ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของทรังก์ขนาดใหญ่บุอย่างดีคล้ายๆกับ Tesla อื่นๆ Model Y ทั่วๆไปนั่นแหละทำให้เราเก็บของได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ความฉลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมาพร้อมฟีเจอร์ตรงนี้ครับตัวนี้เราสามารถดึงขึ้นมาได้ให้มันตั้งขึ้นได้แบบนี้และเราจะพับเบาะแถว3ลงไปเพื่อให้มันเรียบลงเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือเผื่อคุณจะนอนฝั่งด้านนี้ที่มันเป็นแมกเนตให้เราพลิกคว่ำลงครับแบบนี้และเราจะวางแบบนี้ได้เกยให้เป็นแบบนี้มันจะทำให้พื้นที่ตัวนี้ดูเรียบมากขึ้นและเราสามารถที่จะใส่กระเป๋าเนี่ยจริงๆมันเหมาะกับ4คนแหละสมมุติ4คนแบบไปเที่ยวผมว่าคุณจะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ตัวเนี้ย1ใบ2ใบ3ใบเผลอๆอาจจะถึง4ใบด้วยก็ได้นะครับแล้วก็กระเป๋าเล็กด้วยคนละใบนะผมว่าน่าจะพอเหมาะกับการเดินทางด้วยกันไซซิ่งก็จะเป็นประมาณนี้หรือถ้าหากว่าคุณจะอยากทำแคมปิ้งก็ได้เช่นเดียวกันคุณอาจจะพับเบาะแถว2ลงไปด้วยก็จะพับเรียบไปประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะมีความชันหน่อยดังนั้นผมแนะนำให้หาเตียงเบาะลมที่เป็นไซส์ 3.5 ฟุตนะครับสามารถที่จะเอามาเป่าแล้วก็ใส่ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตให้ดูว่าใส่แล้วจะเป็นประมาณไหนเพื่อที่จะทำให้นอนตรงนี้ได้นะครับจะทำแคมปิ้งก็ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับตรงนี้เองอย่างที่บอกครับด้านหลังเขาจะมาพร้อมกระจกซึ่งส่วนด้านนี้มันค่อนข้างที่จะมีแสงลงมาค่อนข้างเยอะใครที่นั่งแถว3ตรงนี้นะครับแสงมันจะส่องลงมาที่หัวเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตของน้องนัทให้ดูนะผมถ่ายละแสงมันลงมาที่หัวดังนั้นเราก็เลยมีม่านบังแดดนะครับของลักเซล่าแหละส่วนนี้ก็จะมีมาให้ด้วยจะมีทั้งส่วนที่เป็นบานใหญ่แล้วก็มีส่วนด้านหลังก็จะทำให้บริเวณแถว3ตรงนี้ที่คุณนั่งกันเนี่ยมันจะไม่ร้อนหัวนะครับอันนี้เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระบริเวณด้านหลังให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นอย่างไรก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะได้พื้นที่การเก็บของที่มากขึ้นเพราะว่าโมเดล Y ของผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็แน่นๆอยู่แหละคือมันเป็น compact ไงมันเป็น compact car ที่เป็น crossover เนาะเป็น crossover SUV ดังนั้นถ้าหากว่าเดินทาง1คน2คน3คนเนี่ยหรือว่า4คนนี่กำลังสบาย
อันนี้ผมว่าก็เช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าคุณจะใช้กรณีที่โดยสาร6คนกันจริงๆเนี่ยนอกจากเราได้ที่นั่ง6คนแล้วแต่ต้องบริหารจัดการเรื่องของว่าเราจะยัดตรงไหนใส่พื้นที่ด้านหลังใส่ทรังก์หรือใส่บริเวณทรังก์ด้านหน้าด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมภายนอกของคันนี้ต่อไปพาเข้าไปดูข้างในของคันนี้แล้วก็เรื่องของ Infotainment ที่มีการปรับปรุงนิดหน่อยด้วยครับต่อไปครับเดี๋ยวพาไปดูภายในของคันนี้กันนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการถ่ายรีวิวรถในสภาพอากาศที่แย่ที่สุดนะรถอย่างดีอากาศอย่างแย่เพราะว่า AQI รอบๆที่พวกเราอยู่ในบริเวณเชียงใหม่นะสูงที่สุดอันดับ1ของโลกณปัจจุบันตอนนี้ผมก็เลยมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับมาวัดฝุ่น PM แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปใช้โหมดที่ชื่อว่า BioWeapon หรือว่าการกรองอากาศนะว่าเขาจะทำอากาศบริสุทธิ์ได้เร็วเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับผมเปิดเครื่อง PM Detector ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่นานนะก็พุ่งไปแล้วมากกว่า150ไมโครกรัมนะฮะค่า AQI เนี่ยสูงค่อนข้างมากๆเลยเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในตัวรถของคันนี้กัน Tesla Model Y ทุกรุ่นครับจะมาพร้อมการกรองอากาศที่บริเวณตรงด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่อยู่ใต้ฝากระโปรงตัวนี้ครับคุณเปิดออกมาได้เลยแล้วก็จริงๆภายในรถก็จะมีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในตอนนี้ตัวรถนะฮะผมเปิดกระจกเอาไว้ตัวเลขก็จะอ่านสักประมาณ140กว่านะคราวนี้ผมจะตั้งเอาไว้ตรงจุดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดกระจกครับปิดกระจกทุกบานแล้วผมจะเปิดฟีเจอร์นี้ฮะคุณแตะไปที่รูปแอร์ครับรูปเครื่องปรับอากาศนะที่อุณหภูมิตรงนี้แล้วมันจะมีโหมดที่ชื่อว่านี่ครับมุมล่างซ้ายที่เป็นรูปสัญลักษณ์ตรงนี้ข้างๆคำว่าการไหลเวียนอากาศอัตโนมัติคุณแตะเลยปึ๊บนี่ BioWeapon นะฮะตัวระบบไหลเวียนอากาศจะดูดอากาศเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรงเพื่อจะสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับเรานะครับตอนนี้ค่า AQI ของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้จะอยู่สักประมาณ120ลดลงเนี่ยตัวเลขลดลงอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเราจับเวลากันว่าจะเขียวสักประมาณตอนเท่าไหร่ครับตอนนี้ 11:29 ครับเหลือ85แล้วเวลาผ่านยังไม่ถึง1นาทีเลยนะครับจากตัวเลขหลักร้อยเหลือ50แล้วครับเนี่ยการทำอากาศสะอาดค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยทีเดียวเนี่ยในนี้ก็มีการบอกค่า AQI ด้วยนะในการระบุตำแหน่งเขาจะดึงข้อมูลจากตำแหน่งมาแล้วก็บอกว่าเท่าไหร่เราจะเห็นตัวเลขตอนนี้300กว่าสีแดงเลยนะฮะส่วนนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราเข้ามาใน Tesla ทุกคันนะฮะที่เขาบอกนี้ให้เราจะได้เตรียมตัวอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ผมว่าดีนะครับแต่ข้อเสียของเขาคือเขาจะไม่ได้บอกแบบว่ารอบๆของเราว่าทักเท่าไหร่เขาจะไปดึงข้อมูลจากศูนย์กลางมาแต่ว่าไม่ได้บอกรอบตัวเหมือนพวกการบอกอุณหภูมิเพราะตัวนั้นเป็นบอกอุณหภูมิเนี่ยมันจะเป็นตามเซ็นเซอร์แล้วก็ภายในเองจะไม่มีตัวชี้วัดว่าภายในนั้นมีค่า PM เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารถของพวกอย่าง Mercedes หรือว่ารุ่นอื่นเขาจะมีเซ็นเซอร์ Detect ด้วยอันนี้ผ่านไป1นาทีครับตอนนี้ 11:30 นาทีเนี่ยเหลือระดับ20กว่าแล้วเอาง่ายๆว่าใช้ระยะเวลาไม่น่าจะเกิน3นาทีครับก็สร้างอากาศบริสุทธิ์จากระดับหลักร้อยนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกกัน150เข้ามาในรถประมาณสัก140สำหรับตัวนี้ที่ Detect นะซึ่งความแม่นยำอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นแต่ทำให้เราเห็นได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรตอนนี้เดี๋ยวเราต่ำ10เนี่ยผมว่าใช้ระยะเวลาประมาณสัก2นาทีกลมๆนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก12มาเขียวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากวัด AQI ให้ดูกันแล้วนะครับกับ BioWeapon Mode ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์นี้แต่บอกให้ก่อนว่า Model Y ทุกรุ่นครับมีฟีเจอร์นี้อยู่สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาเปิดโหมดธรรมดาได้ครับซึ่งก็จะเลือกเอาว่าอัตโนมัติหรือว่าไหลเวียนนะครับหรือว่าเอาอากาศข้างนอกเข้ามาได้เช่นเดียวกันคราวนี้ผมพาทุกคนมาดูในการตกแต่งภายในของคันนี้ก่อนว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้างกับ Model Y ในรุ่นก่อนๆนะครับพวงมาลัยเหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างหน้าจอครับใหญ่ขึ้นมาด้วยความที่ตัวนี้จะใช้หน้าจอ16นิ้วเลยถือว่าใหญ่ขึ้นนะครับก็ได้พื้นที่การแสดงผลที่เพิ่มเติมมากขึ้นลำโพงของคันนี้ครับมีทั้งหมด19ตัวซึ่งมาพร้อมระบบที่เรียกว่า Immersive X นะฮะทำให้แอดวานซ์มากขึ้นคือมันจะมีการแยกเลเยอร์ของเสียงครับถ้าเป็นเสียงร้องเนี่ยจะออกจากซาวด์บาร์บริเวณด้านหน้าถ้าพวกเสียง
เรียกว่าเสียงโทนที่มันเป็นโทนย่านต่ำเสียงจากซับวูฟเฟอร์เพราะว่าคันนี้มีซับวูฟเฟอร์มาให้ด้วยก็จะมาจากโซนด้านหลังนะครับแล้วก็เสียงบอกเครื่องดนตรีเขาก็จะแยกชั้นกันอยู่มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยมีเสียงมิติที่สมจริงมากยิ่งขึ้นเราสามารถปรับแต่งได้นะฮะนอกจากการปรับ Equalizer แล้วผมได้ลองคันนี้แล้วค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยทีเดียวสำหรับเรื่องเสียงอันดับต่อมาครับส่วนที่บริเวณแตกต่างเลยนะฮะถ้าหากว่าคันนี้คุณไปเปรียบเทียบกับ Tesla Model Y Long Range All Wheel Drive ที่แพงที่สุดนะครับที่ราคา 2,99,000 บาทแตกต่างกันจะเป็นบริเวณแผงตรงนี้ครับแผงของตัวท็อปสุดตรงนั้นน่ะที่ตัวละ2 ล้านเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุหนังกลับอะคันธาร่าพวกนั้นนะครับอยู่บริเวณตรงจุดนี้แต่อันนี้จะเป็นวัสดุผ้าธรรมดาซึ่งจะเหมือนกับ Model Y รุ่นทั่วๆไปนะครับแล้วก็บุนุ่มเหมือนกันมีไฟแอมเบียนต์ไลท์ให้เหมือนกันภายในเนี่ยจะมีการตกแต่งที่เป็นสีดำซึ่งจะเหมือนกับ Tesla Model Y Long Range Rear Wheel Drive ที่พวกผมเพิ่งรีวิวไปคันนั้นก็จะเป็นโทนสีดำเพราะว่าก่อนหน้านั้นเลยเนี่ยมันจะเป็นโทนสีเทาจะมีเฉพาะตัวเนี้ย YL กับ Y Long Range ขับหลังแล้วก็ด้านบนก็ตกแต่งเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แผงประตูส่วนที่แตกต่างก็จะเป็นโซนนี้ครับตรงเนี้ยแผงเป็นอาคันธาร่าเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นผ้าธรรมดานะฮะมีไฟแอมเบียนต์ไลท์มีให้นะครับทุกอย่างเหมือนกันมีก้านเกียร์ให้นะฮะหลังคาด้านบนเป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกระจกดังนั้นหลังคากระจกเนี่ยก็ทุกครั้งเลยนะฮะถ้าใครที่ขับขี่แล้วถ้าอยู่โซนในเมืองแล้วคุณมีร่มเงาที่บังจากตึกมันโอเคครับถือว่าป้องกันได้แหละหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้กระทบอะไรแล้วก็หลังคาของ Tesla เนี่ยหลังๆมาเขาเริ่มเคลือบซิลเวอร์มาให้ตั้งแต่รุ่น Juniper ละลดความร้อนได้ประมาณนึงดีกว่าไม่มีแน่นอนแต่ว่าถ้าหากว่าขับทางไกลผมเนี่ยมีประสบการณ์การขับทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่บ่อยมากๆแล้วก็เดินทางไปหลายที่แม้กระทั่งขับอยู่ในเมืองเชียงใหม่เองก็ตามนะครับเราจอดรถตากแดดความร้อนเข้ามาแต่ถ้ามีม่านช่วยได้ค่อนข้างเยอะครับม่านมีหลากหลายดังนั้นครับเราก็อัปเดตเช่นเดียวกันทุกรุ่นครับของ Tesla พวกเรามีให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เองอย่าง Tesla Model YL ลักเซสลาเราก็มีพร้อมให้เช่นเดียวกันนะครับสามารถติดตั้งได้เข้ากับสีตัวรถนะครับเป็นสีดำภายในเหมือนกันวัสดุหนังกลับแล้วก็กันร้อนกันแดด UV ได้นะครับไม่มีท้องย้อยลงมาไม่มีพื้นที่แบบเฮดรูมที่มันจะแบบต้องเสียไปเพราะว่าอันนี้ติดกระจกเลยแล้วก็เป็นชิ้นที่2สำหรับแถว3นะครับมีให้เช่นเดียวกันต่อมาครับที่ชาร์จไวเลสไร้สายเหมือนกันครับที่เก็บของตรงนี้เหมือนกันครับเปิดออกมาได้ใส่แก้วได้นะฮะไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายที่เก็บของตรงนี้มีให้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันส่วนที่แตกต่างกันจะเป็นเบาะครับนี่ครับคือเบาะของ Tesla Model YL ที่โดดเด่นอย่างแรกคือตรงนี้ครับหัวหมอนคุณสามารถที่จะทำการเพิ่มความสูงและลดให้ต่ำลงได้ตัวเบาะเป็นบัคเก็ตซีทคล้ายๆกับ Tesla Model 3 Performance แต่ว่าจะไม่ได้โอบรับเท่าขนาดนั้นมีการนั่งที่ค่อนข้างกว้างกว่านะครับความกระชับ Model 3 Performance มีให้ดีกว่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นมากกว่าคือตรงนี้ครับส่วนนี้เขาจะมีที่รองรับน่องครับนี่เห็นไหมพอผมกดอย่างนี้มันจะยื่นออกมาได้สำหรับใครที่ขายาวครับผู้ชายตัวสูง180 190ถ้าหากว่าเบาะที่เรานั่งที่เราขับเนี่ยรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปมันยาวไม่พอกับขาของเราด้วยความที่เกิดมาแล้วขามันยาวเนาะแต่ผมมันไม่มีปัญหาเพราะเกิดมาขาสั้นนะฮะเข้ากับได้หมดแต่ตัวนี้ครับตอบโจทย์หลายๆคนอยากจะได้เลยเพราะว่ามันรองน่องเพื่อที่ทำให้เวลาที่เราขับเราจะไม่ปวดน่องมันจะไม่ลอยอันเนี้ยดีเบาะลมมีให้ครับเบาะอุ่นมีให้เบาะนวดไม่มีให้ครับแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนี้หน่อยว่าเวลาที่ผมเข้ามานั่งตัวเนี้ยจะมีความแข็งและเฟิร์มถ้าเปรียบเทียบกับโมเดล Y ที่ผมขับอยู่อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะผิดหรอกเพราะว่าเรามีหลายซีรีส์ที่ได้ลองนั่งนะครับอันนี้คือเรื่องราวของเบาะก็สามารถปรับไฟฟ้าได้มีเมมโมรี่ซีทซึ่งจะลิงก์กับการขับขี่ของคนนั้นๆคือเอาง่ายๆว่าคุณไม่ต้องถามว่า Tesla มีเมมโมรี่ซีทกี่ตำแหน่งหรือว่าได้กี่คนเขาแมทชิ่งกับทุกคนได้เลยเพราะว่าคุณสามารถเพิ่มกุญแจหรือว่าเพิ่มผู้ขับขี่เนี่ยได้สูงสุดถึง10คนเลยทีเดียวนะคุณใส่เป็น10คนได้เลยแล้วก็แต่ละคนจะปรับเบาะให้สูงต่ำแบบไหนทำได้หมดนะครับอันเนี้ยมีให้หมดเนาะโอเคส่วนอื่นๆไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันครับพวกวัสดุตกแต่งภายในพวกเนี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับหลักๆก็จะอยู่บริเวณโซนนี้แหละต่อไปครับที่เด็ดๆสุดก็คือจะเป็นแถว2เดี๋ยวพาไปดูนะแต่ก่อนดูแถว2ผมพาดูอินโฟเทนเมนต์ของคันนี้นะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างหลักๆเลยคือถ้าหน้าหลักมันจะมีความคล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับก็จะมีรูปรถที่จะสามารถแสดงตรงนี้ได้คุณก็จะสามารถกดเปิดฟลัง
กดเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับก็เหมือนอื่นๆทั่วๆไปอันนี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างรูปรถก็จะแสดงสีของตัวรถที่คุณขับนะฮะหรือว่าคุณจะไปเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้หรือว่าใช้ฟังก์ชันพวก Toy Box เพื่อที่จะเปลี่ยนสกินนะครับอะไรต่างๆคุณสามารถปรับได้หมดเหมือนกันนะครับอันดับต่อมาครับสิ่งที่แตกต่างก็น่าจะเป็นเรื่องของเบาะครับให้คุณเข้ามาที่บริเวณตรงจุดนี้คุณจะมีเห็นคำว่าที่นั่งครับที่นั่งตรงเนี้ยมันจะมี3แถวให้เราเห็นแถวหน้านะแถวกลางแถวหลังซึ่งแถวหน้าเนี่ยคุณจะมีเลือกได้ว่าเบาะอุ่นหรือว่าเบาะเย็นมีให้หมดหรืออัตโนมัติตั้งได้เลยแถว2ก็จะมีเบาะเย็นมาให้เบาะอุ่นมาให้แถว3จะมีแค่เบาะอุ่นอย่างเดียวนะครับก็ร้อนหัวไม่พอเสริมร้อนให้ข้างล่างด้วย นะฮะน่าจะเอาเบาะเย็นมาให้นะครับแล้วก็จะมีพวกล็อกเด็กสำหรับล็อกเด็กเนี่ยจะมี2แถวเลยแถว2แล้วก็แถว3นะครับคุณสามารถกดพับเบาะได้ด้วยกดพับเบาะแถว3กดพับเบาะแถว2ได้หมดคอนโทรลจากตรงนี้ได้เลยปรับเบาะเลื่อนปึ๊บไปนี่อันนี้คือส่วนที่แตกต่างอย่างแรกนะครับเป็นการคอนโทรลผู้โดยสารเรื่องของเบาะนะฮะต่อมาครับเรื่องของระบบปรับอากาศก็จะสามารถเปิดปิดได้3โซนเลยโซนหน้าครับ1โซนโซนกลาง1โซนโซนหลัง1โซนซึ่งเขาจะอยู่ให้บริเวณตรงนี้ครับคุณจะเห็นคำว่าหน้าตรงกลางแล้วก็หลังนะครับหน้าตรงนี้แล้วก็คอนโทรลทั่วๆไปเราคุ้นชินกันแล้วนะครับจะปรับแบบไหนแถวตรงกลางครับคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเปิดหรือว่าคุณจะปิดเปิดเสร็จปุ๊บคุณสามารถปรับทิศทางได้ด้วยนี่ครับชี้ได้เลยเป็นดิจิตอลนะฮะเขามีจอด้านหลังให้เหมือนกันนะเหมือนเดิมเลยเหมือน Tesla Model Y อันนี้ก็จะเป็นรูปจำลองมาให้ด้านหลังก็มีให้ครับด้านหลังคุณจะเปิดหรือคุณจะปิดก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันปรับได้จากตรงนี้เลยคอนโทรลได้เป็นศูนย์กลางเลยอันนี้คือหลักๆนะครับอันดับต่อมาจะเป็นเรื่องของโหมดไดนามิกหรือว่ารูปแบบของการขับขี่นะครับตรงนี้ฮะที่เราจะเห็นการลดความเร็วอันนี้จะมาตั้งแต่ Model Y Juniper คือเราสามารถปรับระบบรีเจนได้ให้รีเจนกลางๆกับรีเจนหนักสุดที่เป็นมาตรฐานและที่โดดเด่นคือตรงนี้ครับที่ผมชี้อยู่นะฮะเขาเรียกว่าลำดับความสำคัญในการขับขี่และการควบคุมอันนี้คือชื่อภาษาไทยมันคือช่วงล่างครับจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเลือกความนุ่มนวลของผู้โดยสารด้านหลังหรือคุณจะเลือกคำว่าสมดุลจะเน้นการขับขี่เน้นที่คุณขับขี่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันจะแน่นขึ้นโชคอ่ะมันจะไม่ได้นุ่มเท่ากับตัวด้านหลังถ้าคุณปรับความนุ่มนวลของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมันจะมีความนุ่มเข้ามาเลยอาจจะมีความโครงนิดนึงแต่โดยรวมผมรู้สึกว่าคันนี้โครงน้อยกว่า Tesla Model Y ของผมนะครับนอกจากนี้ก็จะมีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอื่นๆคล้ายๆกันปรับพวงมาลัยได้เหมือนกันเบากลางหนักเหมือนกันมีระบบเข้าเกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกันคาดเดามาให้นะครับนอกนั้นก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับส่วนปรับการชาร์จนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะฮะถ้าเดินทางไกลคุณก็จะตั้ง90หรือ100ก็ได้แต่ถ้าเดลี่ก็แนะนำว่า80นะครับก็จะมีการกำหนดตรงนี้โอเคอันนี้ก็มีโหมดอื่นๆคล้ายๆกันนะครับคงจะเป็นเท่านี้สำหรับบริเวณของระบบของ Infotainment ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากกว่านี้ละเดี๋ยวต่อไปดูแถว2กันดีกว่าครับมาดูโซนหลังครับถือว่าเป็นไฮไลท์ผมอยากให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะบริเวณที่พักแขนผมเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บครับแล้วผมปิดประตูนะครับปึ๊บนี่คือฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถนำที่พักแขนขึ้นมาโดยอัตโนมัติหลักการทำงานของเขาจะมีอยู่ว่าถ้าหากว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แถว3นะครับต้องมีการปรับให้อยู่ในโพสิชันที่จะมีคนนั่งอยู่ข้างหลังต้องไม่พับต้องไม่เอนมาจนอยู่ในระดับที่คนจะนั่งไม่ได้พอเขารู้ว่าแถว3เนี่ยเหมือนพร้อมสำหรับจะให้คนเข้าไปนั่งผมตั้งค่าไว้อย่างนี้นะครับสมมุติเรานั่งอย่างนี้แล้วก็เราจะออกผมออกจากรถครับผมเปิดประตูแล้วผมเดินออกครับแล้วระบบนี้ครับจะทำการลดที่พักแขนลงนะฮะทั้ง2ฝั่งนะอันนี้ผมโชว์ให้ดูแค่ตัวนี้เฉยเพื่อที่จะทำให้คนแถว3ครับเดินออกมาได้อย่างง่ายๆนะครับแล้วเราก็ลงจากรถไปปกติเลยพอเวลาเราเข้ามาที่ตัวรถใหม่ครับถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาให้เพื่อนเข้าก่อนเพื่อเข้าไปแถว3มันจะง่ายเพราะว่าตรงนี้มันก็จะไม่ดันขึ้นมานะครับพอทุกคนนั่งแถว3ครบแถว2ครบปิดประตูปึ๊บแล้วที่พักแขนก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Tesla Model Y L มีมาให้นะครับมาดูกันต่อครับความโดดเด่นของ Tesla Model Y L นั่นก็คือที่นั่ง6ที่นั่งแบ่งเป็น222แล้วตัวนี้เป็นที่นั่งที่สามารถเดินทะลุได้ก็กึ่งเป็นกัปตันซีทประมาณนั้นนะฮะเบาะร้อนมีให้เบาะเย็นมีให้มีแอร์ตรงเสา B มาให้ครับเสา B ตรงนี้ครับมีแอร์พุ่งมาให้และเราสามารถปรับทิศทางของแอร์ได้ที่อยู่บริเวณจุดนี้อันนี้คือแอร์ของตรงกลางคอนโซลพุ่งมาหาเราตรงนี้
และตรงนี้เนี่ยสามารถปรับทิศทางได้นะครับเสาตรงนี้เป็นวัสดุแข็งครับแต่มันออกเป็นแนวบุนุ่มนิดนึงอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแข็งจ๋าจนดังป๊อกๆมันมีการเหมือนคล้ายๆหุ้มวัสดุหนังอยู่ด้านบนก็ยังเป็นอันเดียวกันจากด้านหน้านะครับเป็นสีดำมาตรงนี้เป็นผ้าครับนะฮะตรงนี้วัสดุเป็นหนังกลับวัสดุตรงนี้นุ่มหมดนะฮะอันนี้ก็นุ่มหมดตรงนี้เองจะมีที่ใส่ของตรงกลางมีจอให้เหมือนเดิมมีช่อง Type C มาให้แล้วก็ตรงนี้มันจะมีส่วนหนึ่งที่อยู่บนตรงนี้เป็นตะข่ายที่ครอบไว้อยู่นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นส่วนของลำโพงนะครับแล้วก็ช่องแอร์ก็จะมีด้านล่างออกมาให้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือเบาะแถว2ที่สามารถปรับได้เป็นแบบไฟฟ้ามีอาร์มเรสคุณจะกดเปิดกดปิดอย่างนี้ให้มันขึ้นมาก็ได้มีคนอยากจะรู้ว่าเขาเอนนอนได้มากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองเอนให้ดูนี่ผมปรับขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วผมจะเอนอย่างนี้นะครับนี่คือองศาของการเอนอันเนี้ยมากสุดแล้วได้แค่นี้ไม่สามารถปรับที่รองน่องได้มันไม่มีให้นะครับถ้าเป็นแบบพวก MPV หรืออะไรอื่นๆก็จะมีส่วนนี้ให้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้มันไม่ใช่ MPV มันเป็นรถยนต์ SUV 6 ที่นั่งก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนที่พักแขนคุณปรับได้ทุกระดับว่าคุณอยากจะให้มันสูงต่ำขนาดไหนคือมันไม่ใช่มีระดับเดียวคุณจะเอาลงแค่นี้ถ้าคุณเป็นคนแขนยาวคุณอาจจะต้องการให้มันต่ำๆลงแต่ถ้าคุณแขนสั้นหรือว่าระดับเนี่ยคุณก็เลือกมาอย่างนี้ได้เลยก็จะอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับอันนี้คือฟีเจอร์ของแถว2นะฮะสามารถที่จะปรับที่รองศีรษะได้เช่นเดียวกันให้มันขึ้นสูงหรือลงต่ำอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเบาะคู่หน้านะครับคราวนี้เรามากันที่แถว3กันนะครับว่าเป็นอย่างไรซึ่งหลายๆคนจะคอนเซิร์นว่าแถว3นั่งได้สะดวกไหมเมื่อกี้ผมนั่งแถว2แล้วปรับให้พอดีอาจจะเหลือพื้นที่ไม่ได้เยอะมากแล้วก็เพื่อที่จะให้แถว3พอนั้นได้อันนี้ก็คือเอนมานะครับผมว่าข้อที่ต้องพิจารณาอย่างหนึ่งคือผมไม่สามารถเห็นจุดไหนที่สามารถจะปรับเบาะจากอันนี้ได้เลยเอาง่ายว่าผู้นั่งแถว3ไม่สามารถปรับเบาะคนแถว2ได้แถว2จะต้องปรับผมก็จะอยู่สไตล์ประมาณนี้แล้วกันที่ด้านหลังเนี่ยนั่งได้2ที่เนาะมีที่วางแขนตรงนี้ให้นะครับที่วางแขนบุนุ่มมีใส่แก้วให้ที่ด้านข้างนะฮะที่ผมชี้อยู่นะฮะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ตรงนี้นี่จะเป็นการเอนเบาะเป็นการเอนแบบนี้สมมุติว่าเอนได้ตั้งสุดอันนี้มีคนนั่งนะมีคนนั่งเนี่ยปรับเอนสุดจะได้ประมาณนี้ก็จะหลังชันๆหน่อยถ้าผมหลังผมชันผมเป็นผู้ชายสูง165เซนครับกำปั้นผมจะเหลือประมาณสัก1กำปั้นนะครับเดิมทีมันจะไม่มีม่านบังแดดนะอันนี้ผมติดม่านบังแดดมาให้แสงมันจะลงที่มาที่หัวแต่ตัวนี้จะไม่ลงแล้วเพราะว่าเราติดให้มันเป็นสีเดียวกันสีดำหมดเลยเหลือ1กำปั้นครับอันนี้คือให้มันชันตรงแล้วถ้าสมมติผมเอียงสุดเอ็นปรับสุดผมเอ็นสุดได้แค่นี้ผมเอ็นสุดได้แค่นี้ผมไม่มีตัวเลขบอกให้นะแต่น่าจะอยู่สักราวๆ20องศา30องศาไม่เกินนี้ครับก็เหลือประมาณ1กำปั้นเช่นเดียวกันผมว่าถ้าเหมาะมากที่สุดส่วนที่นั่งแถว3จะเหมาะกับคนที่ส่วนสูงไม่เกิน170เซนติเมตรเพราะ1กำปั้นของผมก็ไม่น่าจะเกินสัก10เซนอยู่แล้วแม่ถ้าคุณแบบ170เผื่อว่าแบบมาอาจจะหัวชิดกระจกเลยก็นะแล้วก็อาจจะเจอกรณีสมมุติขึ้นโดดคอสะพานแล้วก็กระโดดอย่างนี้บ้างแหละหัวอาจจะไปชนกระจกอะไรอย่างเงี้ยมีลักเซล่าตัวนี้ก็จะพอซัพพอร์ตได้ประมาณนึงเพราะว่านุ่มๆนะครับอันนี้ก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยเขาออกมาตอบโจทย์สำหรับผู้โดยสารที่เป็นเด็กหรือว่าผู้โดยสารที่ตัวไม่ได้สูงมากแล้วกันอย่างผมเนี่ยพอได้พอไหวผมนั่งพอไหวนะเพราะว่า160ก็เอ็นประมาณนิดนึงอาจจะแบบเอียงตัวแบบนี้ก็จะลดลงมาหน่อยสเปซก็จะเหลือประมาณสักตรงนี้เพราะว่าในตอน Presentation ของทาง Tesla เขาเน้นให้น้องๆนั่งข้างหลังผู้ใหญ่นั่งแถวหน้านะแถวหน้าแถวกลางเนี่ยก็เอียงราวๆนี้นะครับส่วนตรงอื่นนะตรงนี้มีนี่ด้วยพอร์ตชาร์จครับที่เป็น Type C ให้มาอีก2พอร์ตอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับก็สามารถเสียบชาร์จมือถือได้ข้างๆมีแค่ปุ่มกดเพื่อที่จะให้มันเอนเฉยๆกับที่วางแก้วนะครับมีแอร์แถว3ให้ด้วยถือว่าโอเคนะแล้วก็กระจกตรงส่วนนี้ครับพื้นที่มันจะใหญ่กว่า Tesla Model Y ธรรมดาประมาณ 30% ก็สามารถมองเห็นทัศนวิสัยข้างๆได้ด้วยนะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยครับถุงลมนิรภัยของคันนี้ครับมีให้ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะทั้ง3แถวมีให้ครบทั้งหมดเลยครอบคลุมทั้งคันมีหลายๆจุดมาให้ครบพร้อมนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเรื่องความปลอดภัย Tesla เขามีมาให้อยู่แล้ว Euro NCAP มีให้ Asia NCAP มีให้ Australia NCAP มีให้นะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยสูงนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หลักๆของ
ภายในของรถคันนี้ครับอย่างที่บอกคันนี้จะไม่มีระบายอากาศมีแค่เบาะอุ่นมาให้นั่นเองนะครับแต่ผมชอบตัวนี้นะไอ้ฟีเจอร์เนี้ยที่แบบว่าเวลาที่เราลงจากรถแล้วแล้วมันก็จะลงให้ด้วยส่วนการควบคุมนะนอกจากปุ่ม Physical Button ที่มันมีอยู่ในนี้คุณสามารถที่จะควบคุมผ่านแถวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเผื่อคุณอยากจะให้ตัวเบาะตรงเนี้ยขึ้นมาคุณสามารถปรับที่หน้าจออย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนของเบาะของคนนั่งหน้าได้ด้วยแต่คุณจะไม่สามารถเลื่อนเบาะคนขับได้นะคุณเลื่อนได้เฉพาะผู้นั่งตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าใครอยากจะได้เล็กรูมหรือว่าความกว้างแล้วก็ยาวที่สุดของขาคุณจะต้องนั่งตำแหน่งที่เฉียงกับคนขับนี่ผมก็จะเลื่อนตัวเบาะของคนหน้าเนี่ยถ้าไม่มีคนหน้านะสมมุติเราเป็นบอสนะฮะเราเป็นบอสแล้วมีคนขับรถให้แล้วเราอยากจะนั่งให้มันสบายที่สุดเล็กรูมเยอะสุดคุณมานั่งตำแหน่งนี้ครับเฉียงกับคนขับเดี๋ยวผมจะเลื่อนเบาะสุดมาสุดๆประมาณนี้เลยอันนี้สุดละคุณก็จะเหลือเนี่ย1 2 3 4 5 6เรียกง่ายว่าเนี่ยขาของผมไม่ถึงเลยแต่ข้อเสียของมันคุณจะไม่มีที่รองขานะมันไม่สามารถที่จะเปิดแบบเป็นที่นี้ออกมาให้ผมว่าถ้าเสริมมาให้อีกหน่อยตรงเนี้ยเปิดออกมาแล้วก็เป็นที่รองเท้าอย่างเงี้ยผมว่ามันจะโอเคกว่าแต่ด้วยความที่การเอียงผมว่ามันก็ไม่ได้เอียงได้เยอะขนาดนั้นมันแบบพอสบายประมาณนี้นะฮะถ้าอยากเน้นความสะดวกสบายผมว่าสาย MPV น่าจะเหมาะสมกว่าแต่คันนี้ถ้าให้ผมพิจารณาจริงมันเป็นเหมือนว่าเป็นรถ6ที่นั่งเป็นรถครอบครัวที่ขับก็ดีนะครับขับก็สนุกแล้วก็คอมแพคแล้วก็เดินทางเวลาไปในเมืองอะไรนี่ก็จะง่ายด้วยความที่ตัวรถมันยาวประมาณสัก4 เมตร 90เกือบ5 เมตรแต่ถ้า MPV มันจะเป็นคันใหญ่มันคือเป็นเหมือนสไตล์รถตู้หลายๆคนอาจจะไม่ชอบตรงจุดนั้นนะครับผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่เทอะทะเกินไปคันนี้อาจจะรู้สึกว่าคอมแพคสำหรับเขาขับไปรับลูกได้ลูก2คนอยู่ตรงนี้ได้แล้วเดินไปเล่นข้างหลังได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณมีคาร์ซีทซึ่งคุณจะใส่คาร์ซีทตรงแถวกลางก็ได้หรือว่าแถวหลังก็มีให้เช่นเดียวกันแล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ไปทำแคมปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยรถที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเป็นเน้น utility car นะครับใช้ในเมืองก็ได้ขับเองก็ได้นะฮะอันนี้ผมว่าจะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้มากกว่านะครับอันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณภายในนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปช่วงสุดท้ายครับเราไปดูประสบการณ์การขับขี่ของคันนี้กันครับลองขับ Tesla Model Y L Premium All Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อนะครับแบตเตอรี่82กิโลวัตต์วิ่งได้681กิโลเมตรต่อการชาร์จเขาบอกว่ามีหลายรุ่นจะมาเป็น Tesla Killer แต่ผมก็เห็นแบบโพสต์หนึ่งน่าสนใจนะเขาบอกว่า Tesla ไม่โดนใครคิวหรอกจะมาคิวตัวเองนี่แหละนี่คือหนึ่งในรุ่นที่มาคิวตัวเองนะเพราะว่าอะไรมาคิว Tesla Model Y Long Range Rear Wheel Drive ที่วิ่งได้ไกล661แต่คันนี้681เยอะกว่าให้แบตเยอะกว่านะฮะแถมราคาถูกกว่าตัว Model Y Long Range All Wheel Drive โหเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยถ้าจะมีตัวที่จะแพงกว่าเขาก็จะเป็น Model Y Performance นะครับอัตราเร่ง0 ถึง 100ของคันนี้อยู่ที่5วินาทีที่ต่างประเทศเขาจะอยู่ที่ 4.5 วินาทีก็แตกต่างกันเล็กน้อยไม่อะไรมากมายนะครับโหมดการขับขี่มี2โหมดก็คือโหมดชิลแล้วก็โหมดสแตนดาร์ดนะครับซึ่งก็เหมือนมาตรฐานทั่วไปนี่เดี๋ยวลองดูนะเราใช้ชิลอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองดูตอนนี้ผมอยู่ที่90กว่าผมจะกดขึ้นคืออันนี้ผมกดสุดแล้วนะมันจะเป็นรถที่ค่อยๆขึ้นครับถ้าผมตั้งโหมดชิลไว้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะชูตติ้งขึ้นมาเนี่ยเอาง่ายว่าคนข้างหลังผมรู้สึกว่าเขาไม่หัวกระดกนะเพราะปกติถ้าเป็นรถไฟฟ้าเวลาเราเหยียบกดสุดผม80เนี่ยผมกดอันนี้มิดนะมิดไม้แล้วนะจะค่อยๆขึ้นสโลขึ้นไปครับอันนี้คือโหมดชิลนะเดี๋ยวผมลองเป็นโหมดมาตรฐานแล้วดูว่าถ้า80แล้วกดชูตขึ้นไปเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองที่80แล้วลองกดชูตโอเคถ้าเป็นโหมดตรงเนี้ยมันจะมีกระตุกช่วงหนึ่งนะช่วงที่เรากดช่วงแรกก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าผมว่ามันไม่ได้ดึงเท่ารุ่นก่อนๆนะถ้าเป็น Model Y รุ่น All Wheel Drive ผมว่ามันกระชากมากกว่านี้ผมว่าน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาพยายามเซตมาว่ารถครอบครัว
6 ที่นั่งใช้งานกันเน้นสไตล์ครอบครัวคุณก็เอานุ่มนวลไปนะครับแต่ถ้าหากว่าปรับมาเป็นมาตรฐานถ้าใครชอบการขับขี่เพราะบางคนชอบรถที่เป็นขับ4หรือว่า all wheel drive 4 wheel drive เนี่ยตัวนี้จะเป็นพาร์ทไทม์แหละก็เขาจะเหมาะสมเวลาที่ขับขึ้นเขาขับถนนลื่นตัวขับ4นั้นจะตอบสนองแล้วก็สร้างความมั่นใจได้มากกว่าเรื่องของการเกาะถนนด้วยอันนี้ก็บอกให้ได้ทราบกันเนาะเรื่องของพละกำลังอัตราแรงบิดนะฮะแรงม้าแรงบิดเขาไม่ค่อยบอกเท่าไหร่นะสำหรับ Tesla แต่ถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวส่วนใหญ่สแตนดาร์ดของเขาจะอยู่สักราวๆ300 แรงม้าครับถ้าเป็นมอเตอร์คู่ที่ไม่ใช่ตัว Performance ก็อาจจะขึ้นมาเป็น400กว่านะฮะไม่เหมือนตัว Tesla Model 3 Performance ตัวนั้นก็ระดับ500-600 แรงม้ากันไปเลยนะครับเรื่องพละกำลังหายห่วงแล้วก็ตัวนี้ครับถ้าหากว่าท็อปสปีดของเขานะจะอยู่ที่201 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็ถือว่าเท่ากันกับ Tesla แทบจะทุกๆรุ่นนะครับยกเว้นรุ่นที่เป็นตัว Performance นะครับผมว่ามันเพียงพอสำหรับการที่พวกเราใช้งานในลักษณะแบบกับครอบครัวนะมันจะทำให้ไม่ได้รู้สึกว่ากระชากหรือแรงเกินไปผมชอบความที่เรากดแม้ว่าเราจะกดแรงสำหรับโหมดชิลเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขึ้นไปอะไรเงี้ยโอเคนะแล้วก็เรื่องของเบรกเรื่องของคันเร่งนุ่มนวลเลยครับเพราะว่าด้วยความที่เราขับ Tesla มาต้องบอกว่าใช้ one pedal คือเขาให้มาเป็น one pedal อยู่แล้วการเบรกการเลี้ยงคันเร่งการ regenerate กลับคืนมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบที่แบบว่าเวลาปล่อยคันเร่งเสร็จปุ๊บไม่อยากให้หัวมันกระชากมากนะครับเราก็ปรับเลือกให้มาเป็นโหมดลดความเร็วให้เป็นลดลงตัวนี้ก็จะสมูทขึ้นเวลาที่เราถอนคันเร่งนะฮะผมได้ลองมาละตอนที่ผมขับไปลงเขาผมขับจากเชียงใหม่ไปลำปางแล้วก็ลองให้เขาปล่อยลงเขาเนาะถ้าเราตั้งค่าไว้เป็นมาตรฐานสำหรับการลดความเร็วนะเขาก็จะกู้คืนพลังงานมาในระดับสัก 90% เลยฮะก็จะค้างไว้ตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆหยุดลงไปแต่ถ้าหากว่าคุณปรับให้มาอยู่ที่ลดลงนะครับไอ้ตัวนี้คุณก็จะอยู่ในระดับ 60-70 ก็จะค่อยๆไหลไปแล้วก็กู้คืนพลังงานกลับคืนมาการกระตุกแบบนี้จะไม่ค่อยเจอนะฮะขับรถทางไกลน่าจะสบายกว่าเรื่องของเบรกนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีนะจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้เบรกด้วยซ้ำถ้าใช้แป้นคันเร่งเดียวแล้วก็ช่วงนั้นครับหลังจากที่กลับมาเนี่ยผมก็อยากจะลองเทสไฟหน้าให้ดูว่าเป็นอย่างไรเพื่อที่จะดูความสว่างผมรู้สึกว่าคันนี้สว่างกว่ารถผมนะก็แปลกทั้งที่เป็นโมเดล Y เหมือนกันแต่สเปคที่เขาบอกเขาก็จะบอกแค่ว่าเป็นตัว Adaptive Headlight นี่แหละที่เป็น LED แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็หลบหลีกให้ด้วยแต่ความสว่างค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะฮะเมื่อเทียบกับรถตัวเองผมเอาอินเสิร์ตให้ทุกคนดูในเส้นทางที่ผมขับไปนะครับข้างๆนี่มืดมากนะฮะทั้ง2ฝั่งเลยไม่มีไฟแล้วก็พอนี้เปิดปุ๊บเขามีไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะเขาก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วก็เห็นแบบโหค่อนข้างสว่างโล่เลยทีเดียวดังนั้นคันนี้ถ้าใครขับไปใช้เดินทางไกลหรือว่าใช้ไปในพื้นที่ที่แสงสว่างไม่ค่อยมีสำหรับถนนที่เราเดินทางอันเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณขับไปไม่กลัวเลยนะเพราะว่าเห็นสว่างชัดทั่วถนนอย่างแน่นอนครับต่อมาครับมาพูดถึงในเรื่องของช่วงล่างผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นจุดที่สร้างความแตกต่างค่อนข้างเยอะเพราะว่าระบบช่วงล่างที่ผมบอกไปว่าเขาใช้เป็นตัวเดียวกับฝั่งของ Tesla Model 3 Performance ที่มาพร้อมระบบปรับด้วยไฟฟ้าด้วยเนาะถ้าหากว่าเราเลือกสมดุลหรือว่าความนุ่มนวลนะฮะถ้าเราเลือกสมดุลขับขี่สนุกครับคอนโทรลได้ดี Handling ได้ดีรถเกาะถนนได้ดีและความนุ่มนวลยังคงมีอยู่แต่ก็จะไม่เท่าความนุ่มนวลของผู้โดยสารด้านหลังอันนี้เอาง่ายๆว่าปรับได้2โหมดแล้วกันผมจะตั้งชื่อให้ทุกคนว่าบาลานซ์ก็คือสมดุลขับก็ได้นั่งก็ดีประมาณนี้แต่ถ้าความนุ่มนวลก็จะเน้นแบบว่านั่งก็ดีไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอได้ขับไกลๆได้ขับเร็วๆผมรู้สึกว่าการปรับสมดุลจะขับได้สนุกกว่าบาลานซ์กว่าคือมันไม่ได้ย้วยแต่มันก็ไม่ได้แข็งโป๊กจนเหมือนแบบช่วงล่างสปอร์ตที่เราแบบรูดถนนเนี่ยมันจะดังอะไรประมาณเนี้ยแต่เนี่ยพอเราปรับปุ๊บผมว่าโอเคเลยสำหรับตัวรถถ้าหากว่าเราปรับสมดุลก็ไปได้ดีนะครับแล้วก็เวลารอยต่อถนนเนี่ยก็ทำได้ดีเนี่ยอย่างเช่นความนุ่มนวลของผู้โดยสารเนี่ยเราวิ่งผ่านถนนคอนกรีตที่มีรอยต่อผมรู้สึกว่ามันแบบไปอย่างสมูทพรุดนะฮะแล้วก็แม้ว่าเราจะขับในย่านของความเร็วสูงผมรู้สึกว่าการบัมป์แล้วก็การรีบาวลงมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่กำลังดี
ทำให้รู้สึกแตกต่างจากรถที่เราขับในตัวโมเดล Y ของผมว่าตัวนั้นอ่ะมันดีระดับหนึ่งมากๆแล้วนะแต่พอได้ลองตัวนี้ผมว่าโอ้เปลี่ยนฟีลลิ่งเหมือนช่วงล่างคนละคันเลยก็อย่างที่บอกมันเป็นโมเดล Y เหมือนกันแต่ว่าแม้ว่าเป็นซีรีส์โมเดล Y เหมือนกันแต่เขาปรับอันนี้มาให้ผมว่าคุ้มค่านะและราคาถูกกว่าด้วยยังแอบรู้สึกเสียดายเลยนะครับอันนี้เป็นระบบของช่วงล่างผมว่าขับเร็วถ้าคุณขับในช่วง100 110 120ปรับสมดุลเนี่ยขับสบายๆคุณสามารถ handling ได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเลนแบบก็ไม่ได้แรงมากเนาะเดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นยังไงครับเนี่ยอันนี้ประมาณสักที่เรา120เนาะก็จะสามารถที่จะรักษาตัวรถได้แต่ว่ามันก็จะมีอาการโครงอยู่ประมาณนิดนึงนะครับถ้าให้สรุปคร่าวๆสำหรับคาแรคเตอร์ของช่วงล่างผมว่านุ่มแน่นกำลังดีแล้วอาการที่เวลาที่ขับไปแรงๆแล้วทางมันเป็นแอ่งผมว่ารถคันที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันตัวนั้นมันจะมีอาการแบบดีดกลับคืนมาเยอะกว่าด้วยซ้ำแต่ตัวเนี้ยจะจัดการได้ดีกว่านะครับอันนี้คือช่วงล่างไปละแล้วแถวหลังเท่าที่ลองได้นั่งสัมผัสนะฮะผมรู้สึกว่าก็ใช้ได้นะไม่ได้ขี้เหร่เลยโดยเฉพาะแถว2เนี่ยก็กำลังสบายๆส่วนแถว3อาจจะมีแบบอาการกระเด้งกระดอนนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละก็แนะนำว่าเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็คนที่มีส่วนสูงไม่ได้เกิน170พอนั่งไหวได้นะครับต่อมาครับเรื่องของการเก็บเสียงผมว่าคันนี้ทำได้ดีกระจก2ชั้นมีหลายบานครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานข้างนะครับพวกนี้เป็นอะคูสติกการเก็บเสียงผมว่าดีมากๆเลยนะครับคือเขาพัฒนามาตั้งแต่ช่วง Tesla Model 3 Highland แล้วมาพัฒนาต่อใน Tesla Model Y Juniper ตัวนี้ก็มาให้เช่นเดียวกันนะฮะการเก็บเสียงทำได้ดีเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ตอนที่ผมขับในย่านสักความเร็ว90เป็นยังไง100เป็นยังไง120เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเอาตัวเลขให้ดูว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไงนะฮะก็ดูตามนี้ได้เลยทดสอบเรื่องการเก็บเสียงภายในของ Tesla Model YL Premium ดูนะครับเราจะใช้ความเร็วสัก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเนาะเดี๋ยวเราเปิดกระจกนะครับปิดกระจกดูโอเคเดี๋ยวเร่งความเร็วขึ้นไปแล้วนะครับเป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเปิดกระจกนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูนะครับเปิดกระจกดูซึ่งตอนที่ทดสอบของโมเดล Y นะตอนนั้นค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับคือเวลาที่เนี่ยเราเปิดพวกเนี้ยเสียงเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่พอปิดปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียงนั้นหายไปค่อนข้างเยอะแล้วก็มันก็จะเอามาสืบเนื่องจากตรงเนี้ยการลดเสียงจากบริเวณภายนอกแล้วเนี่ยก็จะมาพ่วงกับระบบของลำโพงที่อยู่ภายในของคันนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่สูงกว่าโมเดล Y รุ่นอื่นๆสูงกว่าโมเดล Y ของผมด้วยโมเดล Y ของผมเนี่ยลำโพงไม่ได้เยอะแต่คันนี้เยอะประมาณ19ตัว
มีลำโพงเพิ่มให้แล้วก็มี Immersive X นะฮะตัวนี้ที่เสริมขึ้นมาเป็นการแยกเสียงว่าเสียง Sound Stage นะครับที่แบบด้านหน้าเป็นยังไงแล้วก็แยกตรงนี้ด้วยนะแยกตรงกลางด้วยนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับมาเสริมในแง่ของการทำให้เสียงเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นมันแยกเลเยอร์ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับแล้วส่วนที่จะมีลำโพงอยู่ใต้จอของโซนด้านหลังนะเพื่อให้เห็นภาพและได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากขึ้นเราอาจจะไม่ได้ใช้ไมค์ตัวที่ดีมากๆนะครับแต่พอที่จะได้เห็นประสบการณ์เดี๋ยวผมพาทุกคนลองฟังเพลงดูนะครับเป็นเพลงที่พวกเราชอบเปิดกันเดี๋ยวผมจะเปิดสักประมาณ 80%โหลองฟังช่วงนี้ลองฟังช่วงนี้นี่ฮะก็ประมาณนี้โซนนี้ครับที่เป็นโซนซาวบาร์ออกมาเนี่ยเสียงมันจะออกมาตรงบริเวณโซนนี้นะแล้วเสียงดนตรีมันจะมาจากโซนนี้ด้วยกับโซนข้างบนด้วยมันก็เลยเหมือนจะเป็นการโอบล้อมเราให้อยู่ท่ามกลางเสียงตรงนั้นเสียงฉ่ำมากแล้วก็โซนของซับวูเฟอร์ผมว่ามันไม่ได้ตึบเกินไปมันเหมือนห่างออกจากเรานะด้วยความที่คันนี้มันยาวขึ้นแล้วซับวูเฟอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับมันก็จะดูไกลจากเรามากขึ้นมันจะไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปเวลาที่เสียงย่านโทนต่ำออกมาอันนี้ผมว่าถ้าใครชื่นชอบการฟังเพลงคันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับโดยรวมสำหรับผมนะอย่างที่บอกครับช่วงล่างบอกไปแล้วการขับขี่บอกไปแล้วอัตราการเร่งการแซงพวกนี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการใช้ชีวิตในรถซึ่งหลักๆก็บอกไปแล้วในช่วงการพาดูในอินทีเรียนะผมว่าก็ประมาณนี้แล้วก็มาในฝั่งของวงเลี้ยวแน่นอนว่ามีคนถามว่าวงเลี้ยวของคันนี้เป็นอย่างไรถ้าเทียบกับTesla หลายๆรุ่นผมบอกเลยว่า Tesla เนี่ยข้อดีคือการขับขี่ที่สนุกนั่นแหละการขับขี่ที่มั่นใจแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยวงเลี้ยวนี่มีส่วนเยอะมากๆเลยนะโดยเฉพาะ Model Y ตั้งแต่เจเนอเรชันแรกเลย Legacy มา Juniper แล้วมาถึงคันนี้วงเลี้ยวเขาค่อนข้างที่จะกว้างครับมันไม่ได้มีแบบเลี้ยวล้อหลังแบบเจ้าอื่นผมลองกลับรถในโซนถนนแบบเนี้ยต้องใช้ประมาณขั้นต่ำประมาณ2เลนนะดังนั้นเวลาที่เลี้ยวเนี่ยเราอาจจะต้องแบบชิดซ้ายตรงนี้หน่อยชิดซ้ายกลางถนนก่อนที่เราจะหักเลี้ยวนะครับผมว่าเป็นจุดอ่อนของ Tesla Model Y อยู่นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ปรับปรุงอันนี้ถ้าหากว่าเวลาเราถอยเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องระมัดระวังหน่อยแต่ต้องยึกหลายสเต็ปนะครับตรงเนี้ยผมว่าถ้าหากว่าเขาให้เลี้ยวล้อหน้าได้เพิ่มมากขึ้นอีกนะเพิ่มองศาอีกผมว่าก็จะทำให้วงเลี้ยวแคบขึ้นแต่ตอบให้แล้วสำหรับใครที่วงเลี้ยวเป็นยังไงผมว่าพอๆเดิมไม่ได้ดีขึ้นอะไรขนาดนั้นแล้วด้วยความที่ตัวรถตัวนี้มันยาวขึ้นด้วยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ห่างจากตัว Model Y ที่ผมขับอยู่เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยดังนั้นวงเลี้ยวก็เลยจะใกล้ๆเคียงกันนะครับส่วนเรื่องอัตราการบริโภคพลังงานครับคุณผู้ชมนี่เราขับออกมาจากที่เราจอดสแตนด์บายถ่ายทำนั่งกันมา3คนผม1ตากล้องอีก2นะครับด้านหน้า1แล้วก็ด้านแถวกลางอีก1นะครับอัตราการกินพลังงานตอนนี้เราขับมา22โลก็จะกินไฟเฉลี่ยอยู่ที่160กว่านะครับแต่อย่างนี้ครับเมื่อกี้เรามีการจอดมีนั่นมีโน่นมีนี่กันเยอะเลยแต่เมื่อคืนผมได้ทำการทดสอบขับจากเชียงใหม่ไปทางโซนลำปางแล้วก็กลับคืนมาอันนั้นขับขี่คนเดียวนะในย่านความเร็วปกติก็คือ90 110ไม่เกิน120อยู่ในช่วงเลนส์นี้เวลาที่เราขับทางไกลนะฮะแล้วก็ไปกลับประมาณสัก120กว่ากิโลเมตรครับเกือบ130กิโลเมตรอัตราการกินพลังงานเซอร์ไพรส์มากคันนี้เนี่ยรถ2ตันนะครับหนักสุดละในตระกูล Model Y อัตราการกินพลังงานเฉลี่ยของเขาอยู่แค่120กว่าเองอะคือถ้าตีกลมๆนะ130นี่สบายๆพอๆกับรถผมที่ขับคนเดียวตรงนั้นนะเดี๋ยวคันนี้ทำได้
ดีกว่าด้วยซ้ำแม้ว่าคันนี้แรงกว่า2มอเตอร์แบตใหญ่กว่าด้วยที่นั่งเยอะกว่าด้วยแต่ให้มาค่อนข้างที่จะดีทั้งแง่ของ Aerodynamic มีตัวตูดเป็ดนะฮะหรือว่าไอตัวดักเทลที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังก็ช่วยเพิ่ม Aerodynamic ค่า CD ของเขาก็เลยต่ำอีกอันนึงที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าล้อคันนี้มันหน้ากว้างนะล้อหน้ากว้าง255ล้อด้านหลังหน้ากว้าง275คือกว้างกว่ารถผมค่อนข้างเยอะแต่ว่าทำไมประหยัดได้ขนาดนี้ทำถึงได้ขนาดนี้ผมว่าการจัดการพลังงานของเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วคราวนี้ผมเอาข้อมูลของการเดินทางไกลที่น้องนัทเขาขับมาจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่แล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่ในนี้นะรวมๆกัน900กว่ากิโลละคุณจะเห็นค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยรวมๆกันเห็นไหมอยู่ที่141เอง141.4นะครับก็หลักๆคือ140นะ140 วัตต์ต่อกิโลหรือถ้าหาว่าคิดเป็น100กิโลใช่ไหมก็จะเป็น14หน่วยครับ14หน่วยต่อ100กิโลเมตรซึ่งถือว่าประหยัดมากๆอันนี้ตั้งแต่ชาร์จของผมนะเนี่ยขับมา195กิโลเมตรแล้วตั้งแต่ชาร์จขับมาได้113หน่วยนะฮะ113วัตต์ต่อกิโลหรือว่า 13.1 หน่วยต่อ100กิโลเมตรอันนี้คือการประหยัดพลังงานทำได้ดีมากๆสำหรับรถไซซิ่งขนาดนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับประสบการณ์การขับขี่และถามว่าคันนี้ตอบโจทย์สำหรับใครเหมาะสำหรับใครแล้วก็ควรจะเลือกรุ่นไหนสำหรับโมเดล Y ที่มีเยอะแยะมากมายเลยเอาง่ายๆถ้าเน้นขับขี่สนุกสนานเร้าใจสไตล์สปอร์ตก็ได้เท่ๆคูลๆก็คงเป็นโมเดล Y สไตล์เดิมนะฮะที่ไม่ใช่ตัว L เพราะว่าตัวนั้นก็จะเป็น Compact ไซส์ประมาณ 4.7 เมตรกว่าซึ่งจะสั้นกว่ารถคันนี้คุณก็ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานเน้นการขับ2คน3คนสบายๆนะครับแต่ว่าถ้าเน้นเรื่องความสะดวกสบายกว้างขวางแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระที่เยอะมากกว่าความนุ่มนวลกว่าช็อคอัพที่ดีกว่าผมต้องยอมรับเลยว่าช็อคอัพคันนี้ดีกว่ารถผมว่าคันนี้ดีกว่าแล้วถูกด้วยนะในราคาที่โอ้โหไม่ถึง2ล้าน1,999,000 บาทโอ้โหเปิดราคาในงานมอเตอร์โชว์2026เซอร์ไพรส์สุดๆเลยทำได้ไงคือเรากำลังดูการลุ้นราคาโหราคานี้ผมมาได้ไงเราคาดหวังนู่นเลย 2.1 2.2 เพราะว่ามันเป็นรถคันที่ใหญ่กว่าแบตใหญ่นะแบต 82K เนี่ย82กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยแล้ววิ่งไกลแบบ600กว่าคือถ้าวิ่งได้จริงๆนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเอาที่ผมคำนวณไว้13หน่วยหรือว่า14หน่วยนะให้คิด14หน่วยก็ได้คุณเอา82ตั้ง82ตั้งหาร14หน่วยผมว่าคันเนี้ย500กิโลเมตรที่ขับจริงขับเรื่อยๆขับชิวๆมีให้เห็น500กว่าอย่างแน่นอนดังนั้นสายครอบครัวหรือสายคนที่แบบว่าเน้นคุ้มประหยัดคือถ้าวัดตามที่สิ่งที่ได้แล้วจำนวนที่นั่งก็มากกว่าความยาวรถที่มากกว่าฐานล้อที่ยาวกว่าช่วงล่างที่ดีกว่าลำโพงที่ให้มาจุใจแล้วก็ดีกว่าผมว่าตัวเนี้ยจบได้สำหรับหลายๆคนมันไม่เหมือนรถครอบครัวนะเอาจริงมันเหมือน Compact SUV นี่แหละแต่เป็น SUV ที่มันยาวขึ้นมาเฉยๆแค่นั้นเลยนะครับนี่แหละผมถือว่าคันนี้เป็นคันที่คุ้มค่าอีก1คันนอกจากตัว Tesla Model 3 Standard 1.1 ล้านที่ออกมาได้คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่ต้องการ Tesla นะแต่ตัวเนี้ยก็เป็นอีก1คันที่ผมจัดอยู่ในเลนส์ที่แบบว่าคุ้มค่า Dual Motor ก็ได้แบตเตอรี่ก็ใหญ่ประหยัดได้ด้วยแถม V2L ก็ได้ด้วยนะฮะกันร้อนตัวนี้หลังคากระจกที่เขาให้มาก็จะมีพวก Silver Coat Nano Coat มีให้คุณลองใช้งานดูก่อนถ้าคุณคิดว่าไม่ต้องติดฟิล์มแล้วดูว่าเป็นยังไงถ้าร้อนขึ้นมาหน่อยอยากจะติดฟิล์มยังไม่อยากติดม่านก็ไปติดฟิล์มก่อนแต่ถ้าไม่ไหวลักเซล่าของพวกเราพร้อมดูแลทุกๆคนนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับก็เป็นการสนับสนุนทีมงานของพวกเรานะให้ได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ Tesla Model YL Premium ที่พวกเราได้ลองขับให้ทุกคนได้ชมกันถือว่าเป็นอีก1คันที่ชื่นชอบแหละแต่ก็ห้ามใจตัวเองยังไม่อยาก เปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นแต่ถ้าถามผมว่าเนี่ยมี Model Y ทุกคันเนี่ยถ้าเลคคอมเมนต์จริงๆเนี่ยเอาคันไหนผมแนะนำคันนี้ครบจบในราคาไม่เกิน2ล้านบาทนะฮะเดี๋ยวคุณเอาไปเสริม EAP นิดหน่อยนะครับก็กลายมาเป็น2ล้านนิดนึงนะครับทำฟีเจอร์หลายๆอย่างได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวควบคุมพวงมาลัยตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเลนให้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับหรือว่า
Auto Parking มีให้เช่นเดียวกัน แล้วก็รอกันในแง่ของ FSD หรือว่า Full Self Driving ที่คันนี้ก็จะรองรับเช่นเดียวกันในอนาคตอันใกล้ภายในปีนี้อาจจะได้เห็นลุ้นเร็วสุดของปีนี้ไปปลายปีนะครับหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าอันนี้ผมคาดเดาเองนะไม่ได้ข้อมูลมาจากที่ไหนแต่คาดเดาในความเป็นไปได้ที่พวกเราเห็นนะครับยังไงก็ถ้าหากว่ามีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมอยากสอบถามพูดคุยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของเราได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามเหล่านั้นให้ถ้าใครจองแล้วก็ยินดีด้วยนะครับรอรับรถกันในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปหรือว่าช่วงประมาณ Q2 ครับของปี 2026 นี้โอเคครับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่อง iMode Official ของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ติดตามที่หน้าเพจ Facebook iMode Drive ของพวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆพร้อมกับรีวิวดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามผมต้อม iMode ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ